สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการค่านิยมอีกครั้งนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องยานพาหนะของไทยในสมัยก่อนนะครับผมเรือนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของการขนส่งการคมนาคมการค้าขายของคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเรือเนี่ยทำให้ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับในสมัยอดีตและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังมีวิถีชีวิตและยังมีค่านิยมผูกพันเกี่ยวกับเรืออยู่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเรือวัดครับใช้บุคลากรภายในตำบลภายในอำเภอหมู่บ้านของตัวเองครับหนึ่งใจต้องรักครับต้องชอบก่อน2ความอดทนครับในการซ้อมต้องหนักอยู่แล้วครับการพายเรือเป็นกีฬาที่เหนื่อยน่าจะเหนื่อยที่สุดเลยและสำหรับค่านิยมในสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีการแข่งเรือยาวในจังหวัดพิจิตรกันครับถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูการแข่งขันประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรนั้นเราจะพาไปที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนดีกว่าครับเพราะที่นี่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากในสมัยก่อนที่นี่เปรียบเสมือนโรงพยาบาลเรือยาวซึ่งโรงพยาบาลนั้นหมายถึงสถานที่ดูแลรักษาซ่อมแซมสุขภาพผู้ป่วยให้อยู่ในสภาพที่ดีโรงพยาบาลเรือของวัดสุวรรณราชหงส์ก็เช่นเดียวกันที่คอยซ่อมแซมเรือให้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานและเรือส่วนใหญ่ที่เข้ามารับการดูแลรักษาซ่อมแซมนั่นก็คือเรือยาวที่ใช้ในการแข่งขันในประเพณีการแข่งขันเรือยาวนั่นเองโรงพยาบาลเรือหรือพิพิธภัณฑ์เรือยาววัดสุวรรณราชหงส์ที่พระอธิการสมศักดิ์สุวรรณโนเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ดูแลสถานพยาบาลแห่งนี้ท่านคุ้นเคยกับการแข่งขันเรือยาวมาตั้งแต่เด็กเคยเป็นฝีพายได้ศึกษาเรียนรู้การทำงานในการซ่อมแซมปรับปรุงและต่อเรือมาโดยตลอดท่านมีดำริว่าเรือที่ชำรุดเสียหายก็ควรมีสถานที่เพื่อดูแลรักษาซ่อมแซมเรือให้สามารถนำกลับมาใช้ได้ดังเดิมท่านได้เก็บเรือเก่าๆในวัดมาซ่อมไว้ใช้งานทำให้เรือที่อยู่ในวัดได้รับการดูแลรักษาซ่อมแซมเป็นอย่างดีซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปโดยเฉพาะบุคคลในวงการอนุรักษ์เรือยาวของไทยพระอธิการสมศักดิ์สุวรรณโนช่วงหน้าเราจะพาไปดูวิธีการซ่อมเรือยาวจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นห้ามพลาดครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดสุวรรณราชหงส์นะครับที่นี่ยังเก็บรักษาค่านิยมและวิถีของเรือยาวไว้มากมายเลยนะครับแล้วอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมเรือยาวเยอะมากเลยครับแทบจะเป็นพิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยแล้วนะฮะและสิ่งที่สำคัญของวัดนี้ก็คือเป็นวัดที่เขาเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลเรือยาวนะครับเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะครับและวันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานั่นก็คือพระอาจารย์สมศักดิ์สุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดสุวรรณราชหงส์ครับ โรงพยาบาลเรือแบ่งพื้นที่ออกเป็น2ส่วนคือส่วนที่ซ่อมแซมเรือและสถานที่เก็บเรือหรือพ
พิพิธภัณฑ์เรือ เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกีฬาแข่งขันเรือยาว และประวัติเรือยาวแต่ละลำที่มีชื่อเสียง เป็นสถานที่อนุรักษ์เรือยาว ซึ่งก่อนอื่นนั้น เราจะพาไปทราบถึงประวัติที่มาของโรงพยาบาลเรือ หรือพิพิธภัณฑ์เรือยาว กับอธิการสมศักดิ์สุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดสุวรรณราชหงส์ หลวงพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โยมมาไงกัน นั่งรถมาครับ นั่งรถมาเนาะมาจากไหนเนี่ย มาจากกรุงเทพครับหลวงพ่อครับ เออ หลวงพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับผม ก็จะตัดท้ายเรือตัวนี้เพราะท้ายทางนี้มันกระตาหัวมันดูเท่าๆกันแล้วดูไม่สวย อ๋อ นี่คือท้ายเรือ ท้ายเรือจะตัดทางนี้ หัวเหรอครับ ทำให้ทางนี้มันเรียวขึ้นไปนิดนึง อ๋อ เพราะทางนี้มันใหญ่กับหัวมันพอๆกัน กำลังปรับปรุงเรืออยู่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ เพื่อว่าถ้าบ้างเขาจะเล่นจะได้พร้อมที่จะเล่น ครับโอ้ยลำนี้นี่ยาวกี่เมตรเนี่ยครับหลวงพ่อ พอหมดตก20 กว่าเมตรนั่นแหละ อ๋อ โอ้โห ยาวมากเลย คนพายน่าจะหลายคนมากเลยนะฮะ ก็30 30 คนใช่ไหมครับ หลวงพ่อครับ ผมรู้มาว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ซ่อมเรือด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อ เป็นโรงพยาบาลเรือใช่ เป็น ไหม โรง ค พ รับ ยาบาลเรืออยู่ ครับ อยากจะรู้ประวัติความเป็นมาครับว่าประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลเรือเนี่ยครับมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไงหลวงพ่อพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ก็พอได้ฟังได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าครับหลวงพ่อ โอเคครับ ครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลเรือกับหลวงพ่อกันครับ คือวัดนี้มีอายุยาวนานประมาณสักกี่ปีแล้วครับ เดิมทีแรกว่าเป็นวัดล้างอยู่ ครับ วัดบางกรูดสมัยก่อนเนาะแล้วก็หลวงพ่อเพิ่มได้มารวบรวมชาวบ้านสร้างวัดขึ้นมาก็ประมาณ120 กว่าปี มีอายุประมาณ 120 กว่าปีแล้ว ก่อนหน้านี้วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เริ่มเป็นโรงพยาบาลเรือหรือยังครับ ตอนนั้นมันก็ยังไม่มีฮะเป็นสมัยโบราณก็เที่ยวไปขอยืมเรือไปขอเรืออะไรประเภทนั้นหรือไปหาซื้อเรือเก่าๆเขาเอามาให้ชาวบ้านพายเล่นกัน อ๋อครับ แค่นั้นเองยังไม่ได้เป็นโรงพยาบาลอะไรยังซ่อมเรืออะไรกันไม่เป็น ครับ ก็เอาเรือที่ใช้ได้เลยเอามาจนพศประมาณ 2522 ได้คิดหาเรือให้มันใหญ่ขึ้น แต่ว่าคิดไปแล้วก็หาไม่ได้ ครับ ก็ต้องหาเรือวัดที่มันเก่าๆอ่ะที่มันหมดสภาพแล้วเอามาตกแต่งต่อเติม ครับเอามาซ่อมใช่ไหม เอา ค มา รับ ซ่อม ในมุมมองของกีฬาประเภทนี้เขามีความคิดว่าเรือที่ได้แชมป์เนี่ยต้องเป็นเรือที่ขุดใหม่ทำใหม่ เท่านั้นถึงจะได้แชมป์แล้วเท่าที่สังเกตดูในยุคนั้นก็เป็นอย่างนั้น เห็นดูแล้วนะแต่เราก็อยากจะทำอย่างเขาเหมือนกัน ครับ แต่ว่าปัญญาจะหาเงินไปซื้อซุงก็ไม่มีปัญญาได้ซุงมาแล้วหาเงินขุดเรือก็ยังไม่ไหว ครับ ก็เลยจะทำยังไงก็ต้องเอาเรือเก่ามาซ่อมต่อบ้างให้ยาวไปหน่อยบ้างปะผุบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เอาลงแข่งกับเขา เป้าหมายก็คือว่าใช้สำหรับในการแข่งโดยเฉพาะใช่ไหมครับ ก็ได้แข่งอย่างเดียว แล้วคือจุดที่หวังก็คือถ้วยพระราชทาน ของที่วัดนี้ ถ้วยพระราชทาน เพราะว่ารางวัลถ้วยพระราชทานนี่มันที่สุดของเรือแล้ว ครับ ที่สุดของเรือ ถ้าวัดใดมีเรือแล้วไม่ได้ถ้วยพระราชทานเข้าวัดเนี่ยมันเสียฟอร์มจากที่ว่าเราซ่อมเรือ แล้วก็สามารถเอาเรือเก่านี่ไปเป็นแชมป์ได้ นี่ก็เลยมีไอเดียกันขึ้นมาสาเหตุ ก็เริ่มรับเรือแล้วปีพอต่อมาก็ปี32เริ่มรับเรือภายนอกวัดสุวรรณคนจนหาเรือแข่งไม่ได้ เอาเรือเก่ามาซ่อมขี่ ก็เลยเป็น สามารถ จุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่ เอาแชมป์ได้ สร้างชื่อเสียงให้กับ อ่า ให้กับวัดสุวรรณได้ใช่ไหมฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำลายป่าต่อไปอีก คนอื่นเขาและเผอิญช่วงเขาปิดป่าพอดี แล้วเรือเก่าเรือใหม่เนี่ยคุณภาพมันแตกต่างกันมากไหมครับหลวงพ่อ ถ้าพูดกับเรือใหม่กับเรือเก่าก็100 กับ 50นะพอซ่อมแล้วก็ประมาณ 50% อย่างจะดีก็ได้แค่นั้น เพราะว่า ที่ มั มัน น ไม่ดีมันเป็นเพราะอะไร ถ้าสมม เพ ติ ราะ ว่า ว่า เรือ มัน ที่มันลอยน้ำแล้วมันไม่รั่ว มันไม่รู้ก็ใช่ มันไม่ แต่ว่า รู้ ไอ้เนื้อไม้ที่เราไปติดเนี่ยเราเอาไปติดกันจริง ๆ มันไม่ได้ มันก็อยู่ได้เพราะอีพ็อกซี่ด้วยตะปูด้วยกาว ครับ แล้วไอ้เรือใหม่นี่มันเป็นปื๊ดไปทั้งลำเลยอย่างเงี้ยความสปริงตัวการสปริงตัวของเรือเนี่ยมันก็จะได้ไปทั้งช่วงของมันเลย หลวงพ่อเล่ามาให้ฟังก็แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่มีการซ่อมเรือแล้วใช่ไหมครับที่วัดนี้ แต่เพอเอิญเนี่ยช่วงนี้แหละ ก็มีเรือทำไปแล้ว อ๋อ แต่มันไม่ดีจนเหลือเกิน อ๋อเหรอครับ แล้วก็อยากจะให้เขาก็อยากจะให้ทำใหม่ อ๋อ อยากจะให้ทำใหม่
หุ่นทรงจะได้ดูดีขึ้น หน้าพายหน้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอาศัยรูปทรงที่เหมาะตาเขาถึงจะพายกัน อ๋อโอเคครับถ้าอย่างนั้นแปลว่าวันนี้โชคดีนะครับคุณผู้ชมที่เราจะได้เห็นการซ่อมเรือจากที่วัดนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมเรือของหลวงพ่อกันเลยครับ ท่านมีความสามารถในการซ่อมแซมเรือยาวได้ทุกอาการ ลักษณะการซ่อมมีทั้งคว้านตัดต่อ เติมทุกรูปแบบทำให้เรือยาวมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ การตกแต่งเรือยาวให้สวยงามและแล่นได้รวดเร็ว อันนี้หลวงพ่อกำลังทำอะไรครับหลวงพ่อ นี่จะตัดท้ายตรงนี้แล้วก็จะบีบท้ายนี้ให้เรียวขึ้น จะยกท้ายตรงนี้ให้งอนขึ้นแล้วเสริมตรงนี้นิดนึง อ๋อ ตามวงตัวนี้ใหม่ แต่ว่าดัดแปลงเรือให้มัน ให้ ให้รูปทรง ให้มัน มันเรียวขึ้นใช่ไหมค ให้ รับ เรียวขึ้น ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นการซ่อมเรือที่มันพังแล้วให้กลับมาสมบูรณ์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นการตัดแต่งรูปทรงเรือเนี่ยนะครับให้มันเร็วขึ้น อาจจะมีผลกับการพายที่มันทำให้ คล่องตัว พายแล้ว ขึ้น มันจะเร็วขึ้นด้วย คล่องตัวขึ้น พูดง่ายๆคือหลวงพ่อเป็นอารมณ์เหมือนนักแต่งเรืออะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหม นั่นแหละ ที่เรือที่ทำนานเนี่ยมันก็จริงๆก็นานทั้งนั้นแหละ ครับ แต่ว่าที่นานมากๆอะส่วนมากเรือที่เป็นแชมป์มาก่อน ครับแล้วเอามาให้เราซ่อม แล้วเรือมาให้เราซ่อม โดยเจ้าของเขาก็ยังมีความผูกใจว่าเรือเขาเก่ง อ๋อมันกดดันใช่ไหมครับ กดดัน แล้วก็เราก็ถามว่าอ้าวก็เก่งแล้วจะมาซ่อมทำไม อืม ก็ยังเก่งอยู่ก็ไปพายสิ อืมถ้าเกิดซ่อมแล้วเนี่ยเอาไปแพ้นี่เสียชื่อเราใช่ เสีย ไหม ชื่อเรา อืม แล้วก็เลยผลสุดท้ายว่าก็เมื่อก่อนมันเก่งครับ เมื่อก่อนมันเก่งแต่เดี๋ยวนี้มันสู้เขาไม่ได้ ก็คุยกันอย่างนี้สิมันจะง่ายดี อ๋อ ถ้าทำไปแล้ว3 ปี พายดีซ้อมดี ถ้าไม่ได้ช่วยพระราชทานทำให้ปีใหม่ อืม ช่วงโปรโมทนะช่วงโปรโมท อืม แล้วก็ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงว่าเอ้าก็เงินก็ที่จ้างเขาหมดไปแล้ว แล้วทำให้เขาฟรีทำเอาเงินที่ไหน อ๋อ อ้าวมันก็ต้องเสี่ยงแล้วเราก็เก่งๆให้มันดีสิ อ๋อ แล้วผล ก็คื สุดท้ายก็เรือที่ออกไปแล้วก็ได้หมด ก็คือชื่อเสียงของเราเราต้องเอาชื่อเสียงของเราไว้ก่อนใช่ไหมครับ ก็เป็นการโฆษณาอ ผ ย่าม ง นึกถึงพวกสำนักแต่งพวกสำนักแต่งรถอะไรอย่างนี้เลยนะครับประ มัน มาณ ก็ อย่าง ไป นั้นไหมหลวง ทำน พ่ อ อง นั้น แต่วันนี้เป็นพูดง่ายๆคือเป็นสำนักแต่งเรือ แต่อยู่ในวัดโอ้โห ทีนี้มันแต่งรถเนี่ย ซิ่งเลยนะ เหล็กมันหลุดไปแล้ว ครับ มันสามารถออก ครับ แล้วมาเจียร์แล้วดูไม่มีตำหนิได้ แต่ว่าเรือถ้าลงหลุดไปแล้วต่อใหม่เป็นแผล อืม ที่ว่าที่เราทำให้เขาไม่ได้คือไอ้เนื้อที่มาแปะให้เขาใหม่เนี่ยมันให้เป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ หลวงพ่อครับเนี่ยผมดูแล้วว่าการซ่อมเรือการทำเรือมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับแล้ว มี ที ค่า นี้ ใช้จ่าย ที่นี่เนี่ยโรงพยาบาลเรือก็อยู่ในวัดด้วย ถ้าเกิดว่ามีคนเอาเรือมาให้เราทำแบบอย่างที่หลวงพ่อทำตอนเนี้ยฮะอย่างนี้เราจะคิดราคาเขายังไงมัน ก็โดยถัวเฉลี่ยก็ประเมินค่าไม้คร่าว ครับ ๆค่าช่างก็ประมาณ4-5 หมื่น6 หมื่นอะไรประเภทอย่างนั้น ค่าช่างนะเพราะเราต้องจ้างชาวบ้านมาช่วยทำ ครับ แล้วก็มาทำจนเสร็จ แต่ว่าไอ้ถ้าว่าทำแล้วไม่เล่น ครับ เกิดขึ้น เราจะไปเรียกร้องจากช่างเฮ้ยขอตังค์คืนก่อนเหลือไม่เล่นไม่ได้ เราก็ต้องควักกระเป๋า ครับ ไม่มีก็ต้องไปหนี้เขาก่อน ครับ เอามาทำ แล้ แล้ว วกู้หน้าเราให้เรือเนี่ยไปในเป้าที่ดี ครับ ในจุดที่ดีให้ได้ แล้วตรงนี้เนี่ยผมดูแล้วมันอยู่ในวัดเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของธุรกิจอะมันเป็นในเรื่องของธุรกิจไหม ถ้าพูดถึงว่าถ้าเมื่อก่อนไม่เห็น ครับ ถ้าปัจจุบันได้เห็น ปัจจุบันนี่เห็น ครับ ปัจจุบันนี่ที่ซ่อมเรือไม่อยู่วัดแล้วนะ ครับ เขาอยู่ข้างนอกคารวะทำหมดชาวบ้านทำหมด ครับ ต่อลำมา2เรือใหญ่ก็ตก300,000 300,000ก็ตกลำก็ตก100,000 กว่าบาทที่ได้แน่ๆ100,000 กว่าบาท แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือแต่งให้ฟรีด้วยทำให้ แต่ง ฟรี ก็ ด้วย คือเอาเป็นค่าใช้จ่ายมาให้กันนะประเภทอย่างนั้น ก็คือเหมือนช่วยเหลือชาวบ้านเขาคนไปใช่ไหมครับ เพียงแต่ ก็ ว่าเรามีสถาน ก็ ที่ตรงนี้ คื ให้ อสามารถพูดได้เลยเฉพาะที่ทีมเรือของวัดสุวรรณราชหงส์นี่ ตั้งแต่ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยแล้ว ยังไปช่วยพายเรือให้หลายๆลำเรือที่เขาไม่มีความพร้อม อาจจะว่าเราดูแล้วเรือเขาดี แต่ว่าเขาบอกเขาเรือเขาไม่เล่น เราก็เอาทีมของเราไปพายให้ ครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปรับจ้างพายนะคือไปทดลองเรือให้เฉย ครับ ๆนะแล้วก็ให้เขาได้รู้ว่าเรือเนี่ย
ยังกระเทพนสิงห์ยังเคยไปพายให้เลย ครับหลวงพ่อ แล้วก็เรือแถวพิษณุโลกเนี่ยเทพไปทูล ครับ บันเทิงนครสวรรค์นี่ก็มี การซ่อมเรือเนี่ยก็ลดน้อยลงไปหรือก็แทบไม่ได้ซ่อมเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมฮะแล้วในอนาคตนะครับที่วัดนี้เขาจะมีการซ่อมเรืออยู่หรือเปล่าครับ มองการอนาคตแล้วน่ากลัวจะช่วงนี้คงจะนานเลย ถ้าจะมีซ่อมก็ต้องนานตกช่วงไปนาน เพราะว่าในยุคใหม่นี่มันเรือจากวงการช่างภายนอกกำลังนิยม ที่ว่าเราจะสืบสารถ่ายทอดไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ตอนเข้ามานะครับผมเห็นตรงข้างหน้าเนี่ยมีเรือจอดไว้เต็มเลยครับ อ่า ตรงนั้นคืออะไรครับหลวงพ่อ ตรงนั้นก็เป็นที่เก็บเรือเป็นที่เก็บเรือที่รวมเรือ พอถึงฤดูกาลก็เอามาแข่งกัน อืม แล้วก็มาซ่อมตรงโรงนี้ซ่อม ครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ไปแข่ง เป็นเรือจากที่วัดนี้ อ่า เป็นคนซ่อมใช่ไหมครับ เป็นเรือที่วัดนี้ด้วยเรือฝากไว้ด้วย แต่ผมเห็นหลายลำเลย อ่า ตรงนั้นถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไหมครับหลวงพ่อ มันพิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงตีนสะพานตัวนี้ อ๋ออยู่อีกที่หนึ่ง ที่ อ๋อตรงนี้เป็นแค่โรงจอดเรือ ตรงนั้นเป็นที่พักเรือ อ๋อ เวลาเขาไปแข่งเสร็จเขาก็มาจอด ครับ เดี๋ยวแข่งใหม่เขาก็เอาไป อ๋อ อ่า ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอ อ่า เดินเข้าไปดูอีกครั้งหนึงได้ไหมครับ ได้ครับ ดูแบบละเอียดครับ อืม เมื่อสักครู่มาดูแบบ ยังไม่กล้าเข้าไปครับผม อ่า กลัวโดนข้อหาบุกรุก เออ โอเคครับ ที่วัด คุณ นี้ ผู้ช มาม ได้ทั้งหมดแหละ เดี๋ยวเราไปดูโรงจอดเรือของวัดนี้กันครับ ว่าจะมีเรือเยอะขนาดไหน แล้วก็เรือแต่ละลำรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ช่วงหน้าเราจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์เรือยาวที่มีเรือยาวในตำนานที่ผ่านสังเวียนการแข่งขัน และคว้าแชมป์มานับไม่ถ้วน จะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดนะครับ ท่านได้สืบทอดวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาว มาตั้งแต่สมัยหลวงตาเพิ่มอดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณราชหงส์ท่านได้สนับสนุนการแข่งขัน จนได้รับความสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วน ท่านได้ตกแต่งเรือสอนสุวรรณและนำลงแข่งขันในนามของวัดสุวรรณราชหงส์หลายสนามทั่วประเทศ ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานถึง 5 สมัยทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย โดยมีเรือมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยได้มาปรับปรุงซ่อมแซมที่นี่ตลอดทั้งปี หลวงพ่อครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้เป็นที่สถานที่เก็บเรือ ครับ ที่เป็นเรือของวัด แล้วก็เรือที่ฝากอยู่กับวัดนานๆอย่างเช่นทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทอง อืม ก็จะมาฝากเก็บไว้ในตั้งแต่ปี 32 ครับ ก็ตลอดไปจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังเป็นเรือที่ใช้งานได้อยู่ เรือทุกลำมันใช้งานได้หมด แต่ว่าเรือในยุคแรก ๆ ที่มาอยู่เป็นเรือที่ว่าค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างหนาอย่างประเภท ครับ อย่างนี้ อ๋อเป็นเรือใหญ่และหนา เรือใญ่และหนานี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ปลดระวางแล้วไม่ใช้คือเดี๋ยวนี้ก็ใช้เรือเพลียวบางแบบนี้หมดแล้ว อืมครับ ก็ไปตามประเพณี เรือพวกนี้ทำจากไม้อะไรครับหลวงพ่อ เป็นหลักจริงๆ แล้วถ้าเป็นของเดิมทั้งหมด เป็นแต่โบราณมาก็เป็นไม้ตะเคียนมาตลอดทั้งหมด อืม แม้กระทั่งเรือของเจ้าแม่ประดู่ทองลำนี้ก็เป็นไม้ตะเคียน อืม แต่ว่ามาดัดแปลง เอาไม้สักมาเสริมช่วงหัวช่วงท้ายบางทีหลัง อันนี้คือเรือขุดก็คือต้นไม้ทั้งต้น ตรงกลางตรงกลางเป็นเรือขุดอยู่ อืม เป็นเรือที่ทำชื่อเสียงให้กับวัดให้กับจังหวัด ได้ครองถ้วยของในหลวง สนามชิงแชมป์ประเทศไทยที่บางไทร อ๋อคือเรือลำนี้เลยใช่ไหม สองสมัย3031แล้วก็มาต่อมาก็เรือเจ้าแม่ประดู่ทองลำเนี้ยได้แชมป์ประเทศไทยต่อจากเรือสอน อ๋อครับ อายุประมาณของเรือลำนี้มีประ อั มาน ณ นี้เรือใหม่ เรือใหม่ เรือขุดมาประมาณสัก20 กว่าปี อ๋อ20 กว่าปีนี่ถือว่าเป็นเรือใหม่อยู่แล้ว มันเรือสามพรไม้สามพร ครับ ไม้ใต้ เรือขุดใหม่ ใช้ประมาณ ถ้า กี่ฝีพายครับ นี่ เรือลำ 55 ฝีพาย 55 55 ที่เยอะที่สุดเนี่ยประมาณกี่ฝีพายครับ ประเภทนี้ก็55หมดแค่นี้เอง เยอะที่ เรือ สุด จะไปถึง คือ55แล้ว มีถึง64ก็ต้องลง55 อืม กติกาที่แข่งแท้จริงแชมป์ประเทศไทยกับเขาต้องลง55 แล้วเรือที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดนี่คือลำไหนครับหลวงพ่อ ลำนี้เนี่ยลำทองสุวรรณลำนี้เนี่ยตามที่เขาเล่าให้ฟังก็คือ ตอนที่จะเอามาซ่อมที่วัดใช้ที่วัดนี้ได้นี่ก็เขาว่าเขาเก็บอยู่ที่นครสวรรค์เขาเก็บใส่ปูนขาวไว้ใส่ปูนขาวเขาไม่ใช้แล้ว ครับ แต่ว่าหลวงพ่อแกก็ข้าขอเอามาซ่อมแล้วเขาก็ให้กันมา แล้วได้ไปแข่งไหมครับลำนี้ นี่เป็นแชมป์ที่ได้ถ้วยจอ ที่ ม ห พ นึ่ ล งเลย จอมพลปพิบูลสงคราม ตรงเนี้ยครับเจ้าแม่ประดู่ทองแล้วก็ตรงนี้เป็นสอนสุวรรณนะฮะ
ชื่อเรือแต่ละลำนี่จะมี มันจะ หนึ่ง ซ้ำๆกันนะ ลำ เนาะ หนึ่งชื่อ อันนี้มันก็เป็นชื่อประจำค่ายเป็นมวยก็เป็นมวยประจำค่าย อ๋อไม่ ถ้า ใช่ ออกชื่อนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ถือเป็นที่ยอมรับในวงการอะไรประเภทอย่างนั้น นี่ว่าถ้าออกไปจากตรงค่ายนี้แล้วเนี่ยส่วนมากก็ถ้าเป็นสอนสุวรรณออกไปนี่ก็ลำไหนก็ได้สอนสุวรรณก็แล้วกัน เหมือนเป็นแบรนด์ มันจะเป็นแบรนด์ประเภทอย่างนั้น ต้องมีหลักการในการตั้งชื่อไหมครับว่าเรือลำนี้ต้องเป็นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันโบราณเขามี ครับ โบราณก็มีเป็นการละกินีบ้างอะไรต่ออะไรนี่เขาจะไม่ตั้งชื่อตัวนี้เป็นอักขระตัวนี้เขาจะไม่ตั้งแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้เคยลองนึกถึงเรื่องนั้น เป็นเรื่องของ เพราะว่า ศสตร์ด้วย มันเป็นเรือต่อ ไม่ใช่เรือขุด ก็ไม่ได้คำนึงกันแล้ว ก็ชอบใจอะไร เพราะมันไม่ดั้งเดิมเลยขนาดนั้น ถ้าชื่อเดิมได้แชมป์บ่อยๆก็เอาชื่อเดิมเลยง่ายดี ไม่ต้องไปคิดกันใหม่ ครับ เพราะการตั้งชื่อเรือเนี่ยไม่ใช่ของง่าย ครับ พอตั้งชื่อถูกใจก็พายดี ครับ ถ้าตั้งชื่อไม่ถูกใจก็ชักแขนเขินก็ไม่ค่อยมีกำลัง ครับเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย มันแหมแบบชื่อนี่ไปพ้องๆกับพวกญาติๆแกแหมแกก็พายจังเลย อ๋อ เห็นเก่าๆอย่างนี้นะครับหลวงพ่อแต่ว่าทุกลำนี่ยังสามารถเล่นได้หมดแล่นได้หมดเลยหรือเป ใช้ ล่าครับ การได้ยังเล่นได้ตามประเภทของเรือนะครับ ตามประเภทของเรือตามรุ่นของเรือตามอายุของเรือ ครับ คือประเภทอย่างเงี้ยก็ไปแข่งกันเรือประเภทรุ่นเรือเก่าด้วยกันมันก็ต่างคนต่างทรง ครับ เอามาเล่นกันก็สนุก ครับ แต่ว่าถ้าเอาอย่างนี้ไปแข่งกันอย่างนี้มันก็แข่งกันไม่ได้ ก็ห่างกันเยอะ ครับ ก็ไม่สนุกนี่ก็ประเภทเก่าก็เก่าด้วยกันอย่างเงี้ยเอาไปจัดกันอย่างนี้ อืม แล้วที่วัดเนี่ยโดยเฉพาะที่เขาเก็บเรือเก่าเยอะๆก็เหมือนของดีในหมู่บ้านของดีในวัด ครับ เมื่อยังอยู่ได้เขาก็จะพยายามรักษากันไว้ จน ครับ ถึงที่สุดว่ามันไม่ไหวจริง ๆ ก็ปล่อยไปตามกาลเวลา ครับแล้วทำไมแต่ละค่ายนี่เรือแต่ละลำเนี่ยก็จะมีค่ายของตัวเองใช่ไหมครับแล้วทำไม ครับ เขาเอามาฝากไว้ที่วัดเราล่ะครับ มันจากการเดินทางนะคืออย่างอยู่สุรินทร์อย่างเงี้ยจะไปพิษณุโลกอย่างเงี้ย ครับ ถ้าเริ่มจากสุรินทร์ไปพิษณุโลกนี่ก็โอ้โหไม่ไหวเรามาพักซะตรงวัดสุวรรณเนี่ยแล้วไปพิษณุโลกก็300-400 องค์300-400 โลเองก็ถึง ครับแปลว่าเขาก็ต้องไว้ใจนะไม่ใช่แบบว่าเราไป เดี๋ยวนี้ แกล้งเรือเขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยจับเรือเขายังไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเรือเจ้าแม่ตาปีจังหวัดสุราษฎร์น่ะเป็นเรือคู่แข่งกับสอนสุวรรณมีวันหนึ่งเขาก็เอามาจอดไว้กลางลานวัดเลย ครับ ฉันตื่นขึ้นมาเช้าอ้าวเรือใครวะ ครับ ก็โทรไปถามบอกฝากด้วยอ้าวแล้วเจ้าของล่ะเจ้าของจะถึงสุราษฎร์อยู่แล้ว อ๋อ มาตั้งแต่หัวค่ ครับ ำจอดทิ้งเลยไม่บอก อ๋อ แล้วเขาก็สั่งว่าพอทหารเมื่อก่อนทหารก็พักอยู่ตรงเนี้ย ครับ พอทหารเขามาบอกเอาเรือเข้ามาเก็บในโรงนี้เลย อยู่ๆเอาไปจอดก็จอดได้เลย เขามาจอดทิ้งไว้บนเทรลเลอร์เลยปล่อยไปเลยตากแดด อ๋อเหรอค พ รั อบ เอามาเก็บที่นี่บอกเจ้าของเขาไม่ให้เอาลงฉันให้เอาลง ครับ เอาเก็บไว้ในโรงแล้วห้ามจับ ครับ เมื่อเอายกลงแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวบิดเที่ยวอะไรห้ามเลยนะครับ ทหารทุกคนห้ามเข้า ถึงแม้ว่าวัดสุวรรณราชหงส์หรือโรงพยาบาลเรือแห่งนี้นะครับอาจจะยังไม่มีผู้สืบสานในการซ่อมเรือต่อนะครับแต่ที่นี่ก็ยังเปิดสถานที่ให้กับค่ายเรือต่างๆนะครับได้เอาเรือมาพักจอดไว้ที่นี่นะครับผมเปรียบเสมือนเป็นบ้านพักเรือแห่งหนึ่งครับวันนี้ต้องขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับผมที่ให้ความรู้ในด้านของเรือยาวครับผม ได้ไปสัมผัสถึงประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลเรือ หรือพิพิธภัณฑ์เรือยาววัดสุวรรณราชหงส์หนึ่งเดียวในประเทศไทยกันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมต้องเดินทางต่อไปที่จังหวัดพิจิตรเพื่อไปดูประเพณีการแข่งขันเรือยาว วัดท่าหลวง ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันเรือยาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับประเทศ ดูจากเวลาแล้วกว่าจะเดินทางไปถึงก็ค่ำพอดี สงสัยต้องพักที่ตัวเมืองสัก1 คืนและนี่ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วด้วย เพราะฉะนั้นกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เราจะพาไปแวะชิมร้านอาหารร้านดังในจังหวัดพิจิตรในช่วงรสนิยมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของรถนิยมนะครับผมเดินทางจากอ่างทองมาถึงที่พิจิตรก็เป็นช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วนี่ผมจะพาคุณผู้ชมมาลองชิมร้านอาหารร้านนึงนะครับเป็นร้านข้าวต้มชื่อว่าร้านข้าวต้มสุนิชานะครับเป็นร้านเด่นดังในจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูซิว่าร้านอาหารร้านนี้จะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับลองไปชิมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ส
มครับตอนนี้อาหารก็มาวางอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับมีทั้งหมด4เมนูครับเดี๋ยวให้พี่อ้อยเนี่ยลองบอกหน่อยนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างครับอย่างจานนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นผัดกุ้ยช่ายขาว ครับ ผัดแหนมนะคะ กุ้ยช่ายขาวผัดแหนมโอ้ ค่ะ โหกุ้ยช่ายขาวผัดแหนมที่เคยกินก็มีเต้าหู้ขาว เต้าหู้ไข่ เต้าหู้ไข่ผัดกุ้ยช่าย ใช่ แต่ไม่ ค่ะ มีแหนม ค่ะใช่ค่ะ แต่นี่ แล้วก็เป็นกุ้ยช่ายขาวผัดหมูกรอบ มันก็จะ ใช่ ธรรมดาไป ใช่ธรรมดาไปนี่พี่เล่นแหนมเลย ใช่ โอ้โห เพิ่มรสชาติค่ะ ฮะแล้วอันนี้คืออะไรครับ มะระผัดไข่ใส่ไก่ด้วยค่ะ มะระผัดไข่ใส่ไก่ด้วย ค่ะ อ๋อโอ้โหปกติไม่มีไก่ ใช่เป็นไข่อย่างเดียว เพิ่มไก่เข้ามา ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูกรอบผัดไข่เค็มค่ะ หมูกรอบผัดไข่เค็ม ใช่ค่ะ ปกติก็จะเป็นหมูปลาหมึ ที่เห็ ก นทั่วไปก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้จะเป็นยำเนื้อแดดเดียวค่ะ ยำเนื้อแดดเดียว ใช่ โอ้โหอันนี้น่ากินครับ ใช่ ผม ค่ะ เพราะว่าดูจากรสชาติแล้วเนี่ยมันน่าจะกรอบๆเค็ม ใช่ ๆเปรี้ยวหวาน อันนี้ผมยังไม่ได้ชิมนะ ค่ะ อืมถามหน่อยครับพี่อ้อยครับร้านพี่เปิดมานานหรือยังครับพี่ สิบโดยรวมก็10 กว่าปีแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้ว ค่ะ โอ้โห เป็นรุ่นต่อรุ่นมา ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อน ได้เล ลอย ง ค่ะ ชิมก่อนว่ารสชาติกุ้ยช่าย ขาว กุ้ย ผัดแหน ช่าย ม ผัดกุ้ยช่ายขาวผัดแหนมเนี่ยจะ ค่ะ มีรสชาติเป็นยังไงนะครับ ค่ะ อืม เอา เห็น เล แล้ว ย ก็ ค่ะ อยากจะลองชิมดูนะฮะ กุ้ยช่ายนี่จะกรอบนะครับ แล้วก็เคี้ยวเสร็จแล้วว่าจะเผ็ดนิดๆเพราะว่าอาจจะเป็นพริกจากแหนมนะฮะแล้วจะมีรสชาติเปรี้ยวจากแหนมผสมปนอยู่ด้วยนะครับ อันเนี้ยจีนอีสานโอ้โห ประทับใจมากเลยอะ มะระผัดไข่ มะระผัดไข่นะครับ ใส่ไก่ค่ะ โอเคมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจานนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่มะระแล้วมันมีแค่ไข่นะ มันจะมีเนื้อไก่แบบปนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยร้านข้าวต้มฟิวชั่นนี่หมูกรอบผัดไข่เค็มหน่อยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม เนื้อหมูแล้วก็มีมันแล้วก็มีความกรอบอยู่นิดนึงแล้วก็จะมีรสชาติของความเค็มเข้ามาตัด ทานคู่กับข้าวต้มนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเค็ม มันจะพอดีกัน ใช่ค่ะ ยำเนื้อแดดเดียว ยำเนื้อแดดเดียว โอ้ ค่ะ ยเนี่ยมันก็ได้อีกอารมณ์หนึงนะ ใช่ พอมาใส่กับพวกเครื่องปรุงเนี่ยพวกประเภทยำเนี่ยมันก็จะได้น้ำย่อยได้มากขึ้นครับเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานผสมอยู่ในนั้นด้วย นี่ผมกินเหมือนผมหิวเลยนะ หิวหรือว่าอร่อย ต้องแยกแยะด้วยนะคะ อร่อย โอเคค่ะ เรื่องไอเดียในการเอาวัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบอะ ค่ะ มาผสมกันสลับสับเปลี่ยนกัน เพื่อให้มันเกิดความแปลกใหม่ไง ใช่ค่ะ อืม เพราะทุกวันนี้การแข่งขันกัน ใช่ สูง ไม่งั้นมัน ใช่ คงไม่มีอาหาร ใช่ ฟิวชั่นที่มัน ค่ะ ผสมกันไปผสมกัน ใช่ มา แล้วก็เอามาบอกว่านี่คืออาหารฟิวชั่นสูตรใหม่ที่ฉันคิดขึ้นมาเองอะไรเงี้ย แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ค่ะ เพราะว่ามันจะได้มีรสชาติแปลกๆใหม่ๆ ให้คนที่ได้มารับประทานเนี่ย ค่ะ ได้ชิมแล้วก็ได้ชิมรสชาติแปลกๆใหม่ๆกันบ้างนะครับ ค่ะ ฝากร้านหน่อยอืม ก็ขอฝากด้วยนะคะ ร้านข้าวต้มสุพิชชานะคะ ครับ ตอนนี้ก็คืออ้อยมาดูแลกิจการตรงนี้อยู่ก็ขอฝากร้านข้าวต้มนี้ด้วย ถ้ามาถึงจังหวัดพิจิตรนะคะ ร้านข้าวต้มสุพิชชาเลยค่ะทานได้ตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะ 17 นาฬิกาถึงตี 3 เลย ค ค่ะ รับ ค่ะ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ แล้วช่วงรสนิยมก็ได้จบลงแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าจะพาไปดูความพร้อมของผู้จัดการทีม และฝีพายกันว่า พวกเขานั้นจะมีเทคนิคการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ก่อนวันแข่งขันพายเรือที่จะเกิดขึ้นจริง1 วัน ต้องขอบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศก่อนที่จะแข่งขันจริง1 วันนั้นคึกคักกันมากเลยนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้เราจะพาไปดูความพร้อมของพวกเขากันครับ
เพื่อมาลองไต่น้ำให้คุ้นเคยกับเรือ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับพี่สุทินมีจาดผู้จัดการเรือเทพมงคล ซึ่งเป็นทีมเรือภายในจังหวัด ถือได้ว่าเป็นทีมจากชาวบ้านและชุมชนของเมืองพิจิตรโดยแท้เลยก็ว่าได้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะนำเรือเนี่ยเข้าแข่งขันเนี่ยมันต้องมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปคุยกับคนหนึ่งดีกว่านะครับเขาเป็นผู้จัดการเรือนะครับชื่อว่าพี่สุทินมีจาดนะครับผมเขารอเราอยู่ครับไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับพี่สุทินสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ ครับคุณผู้ชมพี่สุทินเขาเป็นผู้จัดการเรือของหมู่บ้านนะครับผมใช่ไหมครับ ครับ ครับผมพี่สุทินครับผู้จัดการเรือของหมู่บ้านนี่เป็นยังไงครับแตกต่างกับผู้จัดการเรือของค่ายอะไรอย่างนี้ยังไงฮะ ครับคำว่าผู้จัดการเรือหมู่บ้านคือเรือภายใน ครับ ครับเรือภายในก็หมายความว่าคือเรืออยู่ที่พิจิตร เรือภายในพิจิตร ครับ อ๋อ จะมีการแข่งขันกันเฉพาะเรือภายในพิจิตร ครับ อย่างเช่นพิโลกนครสวรรค์เนี่ยไม่ได้ ครับ เข้ามาใช้บุคลากรภายในพิจิตรเท่านั้น ครับ อยู่ต่างตำบลอำเภอได้ครับ คนที่จะมาพายเรือ ครับ หรือว่าทั้งทีมเนี่ยคือต้องเป็นคนพิจิตรเท่านั้น ครับ อ๋อภายในก็คือภายในพิจิตรใช่ไหมครับ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะรู้ว่าวิธีการที่จะนำเรือเข้าแข่งขันเนี่ยต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง ขั้นตอนก็หมายความว่าคือเรือภายในเนี่ยมันจะมีสนามภายในบึงตะโกนท่าล่อ ครับ วัดหาดหัวดง ครับ วัดดาน ครับ นะครับ จะแข่งกันวนกันอยู่3-4 สนามเนี่ยครับ ครับ หลังจากนั้นแล้วก็เข้ามาสู่พิจิตรสนาม ครับ สุดท้าย ครับ ที่พิจิตร ก็คือสนามที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม ครั ฮะ บ แล้วเรือเนี่ยเราจะเอามันยังไงครับเพราะว่าลำหนึ่งมันยาวมากเลยนะครับแบบเนี้ยฮะ ก็ มัน การ ต้องเอามายังไง การ ผม ขน นึก ย้าย ภพไม่ เรือ จงๆ ก็ใช้รถเทรลเลอร์ยาวๆ ครับ ที่ต่อที่เราเห็นอยู่นะครับ ครับ ใช้ต่อ แล้วก็เรือภายในก็หมายว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรือวัด ครับ ใช้บุคลากรภายในตำบลภายในอำเภอหมู่บ้านของตัวเอง ครับก็คือมีเรือที่มีอยู่ที่วัดอยู่แล้ว ครับ วัดซึ่งติดริมน้ำใช่ไหมฮะ ครับ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรือที่ไม่อยู่ติดริมน้ำต้องขึ้นรถเทรลเลอร์มา ครับ เอามาจอดตรงใกล้ๆวัดก่อน ครับ แล้วคราวนี้มันต้องมีการแจ้งชื่อใช่ไหมครับว่า ครับ เรือลำนี้ ต้องลงทะเบียน ครับ ครับอย่างน้อยต้องใช้จ้ำภายในจังหวัดพิจิตรเนี่ยอย่างน้อย5 สนามถึงจะเข้ามาอยู่จุดนี้ได้ อ๋อแปลว่าถ้าจะผ่านจุดนี้มาได้เนี่ยต้องผ่านสนามย่อยๆมาก่อน ครับ ก่อนที่จะมาแข่งเนี่ยครับเราต้องเตรียมพร้อมแล้วเราต้องฝึกซ้อมอะไรมาบ้างครับ ครับเริ่มซ้อมตั้งแต่เดือนมิถุนาวันที่ 25 ครับ ครับใช้เวลาก็ถึงวันนี้ก็ประมาณ 3 เดือน ฝึกซ้อม3 เดือนทุกวันไหมฮะ ทุกวันครับ ครับ ครับ แล้วก็ก่อนมาถึงสนามนี่ก็เอาเรือมาวางไว้ที่สนามจอดที่สนามแล้ว ครับ 3 วันครับ เพื่อมาลองไต่น้ำให้คุ้นเคยกับเรือกับไต่น้ำ ถ้าเกิดว่าพอซ้อมเสร็จปุ๊บเรือลำข้างๆมันเร็วกว่าเราเยอะเลยอะ อ่า แล้วคราวนี้โหเราจะสู้เขาได้เหรอมันทำให้ขวัญกำลังใจของคนพายเรือนี่มันหดลงไหม ก็ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่ อ๋อรู้กันอยู่ ก็รู้กันอยู่ รู้กันอยู่ ครับ รู้กันอยู่ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อแล้วสำหรับปีนี้เนี่ยนะครับผมพี่สุทินเนี่ยคาดหวังกับรางวัลไว้ยังไงครับ ทีมผมที่ผ่านมาหลายสนามก็ประสบความสำเร็จ ครับ ระดับ 1 ระดับ ครับ 2 มาตลอด ค พ รั อบ เข้ามาสนามนี้แล้วก็หมายมั่น อ๋อครับผมโอ้โห หมายมั่นลึก ครับ ๆ ครับ ครับ ก็ยังไงก็อยากจะให้พี่สุทินได้คว้าถ้วยรางวัลมาครอบครองให้ได้นะครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบ ครับ คุณพี่สุทินมากเลยครับ และต่อไปเราจะพาไปพูดคุยกับคนที่เป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนของการแข่งขันเรือยาวเลยก็ว่าได้นะครับ นายหัวเรือสาวน้อยพิมพรพิจิตรนาวาณัฐวุฒิมิคมาศหรือที่ผู้คนรู้จักกันในนามปุ้ยประดาทองฝีพายหรือเทือกเรือ ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นฝีพายรุ่นใหม่ที่มากฝีมืออีกหนึ่งคนครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอนักพายเรืออาชีพแล้วนะครับที่กำลังตามหาอยู่นะครับผม
คนนี้ดังมากเลยนะครับในวงการพายเรือยาวนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับเขาดูว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับผมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับพายเรือมากี่ปีแล้วครับผม พายเรือตั้งแต่อายุ 12อะครับ ครับแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ 27 ครับ โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะฮะ ครับ โอ้โหแล้วเข้ามาวงการในพายเรือได้ยังไงครับผม เริ่มจากเรือหมู่บ้านครับ เป็นเรือ7เรือหมู่บ้านแข่งตามหมู่บ้านอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็สืบมาเรื่อยเล่นมาเรื่อยจนมาขึ้นเรือใหญ่เป็นมืออาชีพอะครับ อ๋อครับการที่จะเป็นนักพายเรือมืออาชีพเนี่ยมัน หนึ่ง ต้องทำยังไงมันถึงจะเป็นนักพายเรือมือ หนึ่ อาง ชีพ ใจ ได้ ต้องรักครับ ครับ ต้องชอบก่อน ครับ ครับถึงจะมาเป็นมืออาชีพได้ ถ้า2ความอดทน ครับ ครับในการซ้อมครับเพราะว่าการพายเรือมันต้องหนักอยู่แล้วครับ ครับผมมาแข่งทุกปีเลยใช่ไหมครับที่สนามเนี่ยฮะ ใช่ครับทุกปีครับ แล้วเวลาการเตรียมพร้อมก่อนที่จะมาแข่งเนี่ยครับเตรียมพร้อมนานไหมฮะ ประมาณ 2 เดือนครับกว่าเริ่มการซ้อมครับ ครับการเตรียมพร้อมนี่มันต้องมีอะไรบ้างครับหมายถึงว่าการออกกำลังกาย ใช่ครับ ไหมฮะ ออกกำลังกายการ ครับ ซ้อมเรือนะครับลงน้ำภายในเรือนะครับ แล้วการกินอาหารอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องไหมฮะ มีครับการคุมอาหาร อ๋อ ครับ แต่ว่าเป็นงานที่จริงจังมากเลย เพราะว่าถ้าอยู่ๆจะมาพายเล่นๆเพื่อเอารางวัลเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้ครับเพ ไม่ ราะ มี ว่า การ การ ที่จะ พาย เป็นไปได้ การพายเรือเป็นกีฬาที่น่าจะเหนื่อยที่สุดแล้วนะครับ อ๋อเหรอครับแล้วอยู่บนเรือเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรครับผม อ๋อตอนนี้ผมเป็นนายหัวครับคนให้จังหวะคนเคาะครับ อ๋อเคาะนี่เคาะยังไงครับ เคาะให้จังหวะอย่างออกตัวมาแล้วก็มาเคาะกลางอะไรเงี้ยให้อีก29 คนให้รู้จังหวะเร่ง ครับ เพิ่มความแรงเข้าไป อ๋อมันสามารถเร่งได้เลยเหรอฮะ ใช่ ถ้าคนพายหมดแรงเนี่ยสามารถเร่งได้อีกเลยฮะ ถ้าคนพายหมดแรงถ้าซ้อมไม่ดีก็ เร่งไม่ได้แล้วครับ อ๋อก็คือว่านายหัวนี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในการพายเรือด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ ถามว่าสำคัญน่าจะทั้งลำแต่ว่าในหัวก็มีส่วนสำคัญที่มากกว่า ทั้งหมดในเรือนี้มีกี่ตำแหน่งครับ มี 30 คนครับของผม มี30 ค ครับ น มันมีเรือเล็ก 30 เรือกลาง 40 ครับ เรือใหญ่ 55 คน ครับหลักๆก็คือจะมีนายหัวแล้วนอกนั้นก็จะเป็นนักพายหมดเลย ใช่ ใช่ไหมครับแล้วคนสุดท้ายก็คือเป็นคน ในท้ายครับ ในท้าย ครับ ก็จะมีหลักๆ 3 อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ผมครับได้แชมป์มากี่ครั้งนะครับ ได้ปีที่แล้วได้จากที่นี่สนามท่าหลวง 2 ปีซ้อนแล้วครับ อ๋อ ปีนี้เป็นปีที่ อ๋อถ้าเกิดว่าได้อีกปีนึงก็คือได้ถ้วยไปครอบครองเลยใช่ไหมฮะ ครับ โอ้โห ก็ถือว่ากดดันเหมือนกันแล้วก็รู้สึก ตื่นเต้นแทนนะครับ เพราะว่าคนแข่งขันเนี่ยน่าจะเป็นพันๆคนเลยนะที่ต้องการที่จะได้ถ้วยใบเนี้ยโอเคครับ ถ้ายังไงก็ขอให้ปีนี้ได้รางวัลไปครองนะครับผม ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็ได้พาคุณผู้ชมไปดูโรงพยาบาลเรือกันแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่หน้าวัดท่าหลวงครับอยู่ในบรรยากาศที่คนกำลังฝึกซ้อมเพื่อที่จะแข่งพายเรือยาวกันครับผมแต่เรื่องเรือยาวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะนำเรื่องเรือยาวมานำเสนอกันใหม่นะครับแต่ตอนนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการค่านิยมในสัปดาห์หน้าบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ครับสวัสดีครับ